โอเคนะครับมาถึงวันกันชัย EP ที่6นะครับ EP นี้นี่ก็ตามคำเรียกร้องนะครับเราก็พยายามที่จะคุยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรอย่างทั้งก่อนนะก็จะเป็นใหม่ดาวิกาหลายคนคงชื่นชอบไปนะครับแต่แน่นอนวันนี้นะครับเป็น EP ที่ก็พิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยขอบุคคลคนนี้มาเยอะมากแล้วส่งมาเยอะมากแล้วที่สำคัญเขาเนี่ยน่าจะเป็นแขกคนแรกๆเลยแต่ไม่ได้มาคุยเพราะอะไรรู้ไหมเขาเป็นโควิดก็เลยคลาดเคลื่อนแล้วคิวน้องยากมากๆแต่ยากยังไงแน่นอนครับต้องแซะออกมาจากเตียงกันได้นะฮะวันนี้มาพูดคุยแล้วแน่นอนครับน้องมิวฮะสวัสดีน้องมิวเชิญครับฮัลโหลสวัสดีครับน้องมิวสวัสดีครับผมเชิญแต่เห็นบอกแม่นี่เป็นสายมูเหมือนกันนะมูมากเลยครับแล้วตัวมิวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันก็เชื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันครับ10เนี่ยให้เท่าไหร่ที่เชื่อก็นิดนึงแล้วกันประมาณ9 10ไปเลย10ไปเลยต้องไปหาอาจารย์สักเลขสักยันอะไรมีไหมก็เคยไปเหมือนกันเคยมีพี่แนะนำว่าให้ลองไปสักน้ำมันที่อยุธยาอะไรเงี้ยก็เคยไปสักมาเหมือนกันโอ้โหนี่ก็ถือว่ามันเกิน10แล้วนะเกิน10แล้วเหรอครับเกินมันเกินนะการที่แบบไปส่งไปสักไปอะไรเงี้ยมันแบบโอ้โหมิวพี่อยากถามเรื่องนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากถามถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะเคยมีแฟนไหมคือพี่เองอยากจะคุยกับมิวมานานมากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสคุยสักทีนี่ก็เคยเจอกันตัวเป็นๆนะเนี่ยครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยนะแล้วพอเจอปุ๊บแล้วก็เดินเข้าคุยกันเลยนะเนี่ยใช่ตอนแรกคิดว่าเรามาแบบนี้เนี่ยเราจะโดนเหมือนกับคนเหมือนคนกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่โดนสิใช่ไหมครับหรืออยากจะไปนู่นไหมล่ะเฮ้ยไปโปรโมทได้ไหมไปโปรโมทซีรีส์ได้ไหมครับไปได้คือตอนนี้ทำซีรีส์เหรอใช่ครับซีรีส์ชื่อ The Ocean Eye ครับพี่เป็นเกี่ยวกับอะไรช่วงโควิดที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเหมือนคนเรามันขาดการคอนเนคซึ่งกันและกันเลยอยากได้ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มันสามารถดูได้ทั้งบ้านนะครับพี่ก็รู้สึกว่าเราเอาธีมหลังของเรื่องเป็นอะไรดีเลยนึกถึงทะเลเพราะว่าทะเลมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนคอนเนคคนทั่วโลกเป็นคนชอบทะเลอยู่แล้วด้วยปะชอบทะเลมากเลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาพื้นหลังเรื่องทะเลเนี่ยมาเป็นธีมของซีรีส์จะเป็นยังไงบ้างเลยนึกแบบซีรีส์เรื่องอาชีพมันควรจะเป็นอาชีพอะไรดีนะที่น่าสนใจก็เห็นว่าของประเทศไทยซีรีส์เกี่ยวกับพวกสัตวแพทย์มันยังน้อยแล้วยิ่งถ้าเป็นสัตวแพทย์ทางทะเลมันน้อยมากๆอะไรคือลงไปรักษาปลาอย่างเงี้ยเหรอใช่รักษาปลาใช่เลยรู้ว่าเอาเป็นนี้เลยเป็นพล็อตเลยทำเป็นแบบเป็นซีรีส์กับสัตวแพทย์ทางทะเลเลยแล้วใครเล่นเป็นสัตวแพทย์ก็เองเหรอก็ทีมงานถ้าทีมงานของใครถ้าเป็นทีมโปรดิวเซอร์กับกำกับครับเป็นของต่างชาติเป็นตัวโปรดิวเซอร์ชื่อวิกแมคคอลัมครับถ้าแฟน Star Wars คงรู้จักประมาณว่าเป็นโปรดิวเซอร์ของเอพิโซด1 2 3ครับพี่นี่คือระดับฮอลลีวูดใช่คือมาทำให้เนี่ยนะใช่ครับแล้วไปติดต่อเขาอะไรยังไงก็ทางเอเจนต์ครับเหรอเหมือนเราก็มีเรามีพล็อตครับผมแล้วก็ทำเป็น proposal เนี่ยเสนอเขาไปว่าสนใจหรือเปล่าแล้วเขาก็สนใจแบบอยากมาทำด้วยนะครับมีบทพ่อสัตวแพทย์อะไรอย่างเงี้ยมีครับพี่บอกพี่ยินดีเลยยินดีแล้วแล้วซีรีส์นี่กี่ตอนอาจจะยังบอกไม่ได้ครับจริงป่ะบอกไม่ได้ตอนที่ไหนตอนที่ยังบอกไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ก็ไม่หนุนจริงว่านี่คือยังไม่ได้บอกใครเลยยังแบบยังเพิ่งบวงสรวงเองยังไม่เริ่มถ่ายเลยเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายเดือนครับแต่เป็นของบริษัทมิวเองใช่ทำไมนึกอะไรถึงอยากจะมาทำคือตอนนี้บริษัททำอะไรบ้างก่อนเห็นบอกทำเพลงด้วยใช่ครับก็ตัวบริษัทนะครับตอนแรกตั้งมาเพื่อเหมือนคล้ายๆมาดูแลจัดการตัวส่วนของผมนั่นแหละทั้งแบบมาร์เก็ตติ้งทั้ง PR อะไรต่างๆทั้งงานขายด้วยครับก็ตอนแรกก็ทำแบบพวกอีเวนต์ของปกติของศิลปินปกติแหละแล้วก็ขยายมางานเพลงแล้วก็เคยคิดไว้ว่าวันหนึ่งอยากทำซีรีส์จังเลยนะอยากทำหนังตัวเองจังเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำซีรีส์มันต้องใช้เวลานานแหละสัก 2-3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ยก็เลยวางพล็อตไปก่อนแต่พอได้พล็อตปุ๊บไปเสนอต่างชาติเขาอยากให้ทำเลยก็เลยต้องทำเลยคือดูเป็นคนที่แบบชอบทำธุรกิจเนาะก็นิดนึงครับแล้วทำไมคือเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วหรือเปล่าหรือว่าไงก็เหมือนผมชอบทำอะไรที่มันแบบเหมือน
คิดได้หลายๆอย่างครับพี่หนุ่มเช่นแบบสมมติว่าเราจะทำงานอย่างหนึ่งเราสามารถเอางานตัวนี้มาประยุกต์ใช้เรื่องอื่นอะไรได้บ้างมันจะได้แบบไม่ต้องทำทีเดียวจบไงทำได้ขายต่อได้หลายอย่างเข้าใจนอกเหนือจากอย่างเพลงหรือซีรีส์อยากจะทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมอยากทำหนังใช่ครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบคิดว่าอยากจะทำเลยคิดว่าในอนาคตอยากมีศิลปินอยู่ในค่ายด้วยครับก็คือจะทำเพลงให้เขาเลยอะไรอย่างงี้คือแบบทำเป็นแบบครบวงจรโอเคแล้วเข้าวงการยังไงนี่วะตอนนั้นช่วงม.ปลายไปเรียนพิเศษที่สยามแล้วเจอโมเดลลิ่งอ๋อเหรอเขาก็ชวนเขาก็เดินมาเลยสะพายกระเป๋ามาเนี่ยน้องหน้าตาโอเคเลยนะไปแคสโฆษณากับพี่เปล่าแต่คนนั้นไม่ใช่พจน์อานนท์ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อรู้แบบพจน์อานนท์เขาชอบไปเดินแถวนั้นเซ็นสัญญาเลยอ๋อให้เซ็นเลยแล้วทำไงตอนนั้นตกใจครับตกใจแล้วก็เหมือนโทรหาแม่ให้แม่คุยให้ว่ายังไงดีอะไรแล้วตกลงก็ลองไปแคสกับเขาดูแต่ว่าแคสผ่านครับผมแต่ไม่ได้เล่นอ้าวเหรอใช่แคสผ่านไปถึงตอนนั้นเหมือนประมาณว่าเป็นบทเป็นเพื่อนพระเอกอะไรเงี้ยแล้วพอแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไป6 โมงเริ่มประมาณ7-8 โมงใช่ไหมครับก็ไปเข้าซีนปุ๊บนั่งแล้วเหมือนพระเอกอ่ะเขาตัวเล็กกว่าเราเยอะเขาเลยบอกว่าเนี่ยน้องคนเนี้ยพี่ว่าสูงเกินไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันเขาก็ให้กลับบ้านเลยสูงเท่าไหร่ผมสูง182เองครับพี่โอ้ก็สูงนะผมพี่180ก็ถือว่าสูงแต่ก็คือจะไม่สูงกับพระเอกใช่แต่เหมือนส่วนสูงมันห่างกันเยอะมันเลยเฟรมมันเขาเลยไล่กลับบ้านเข้าใจแต่ได้ค่าคิวครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นนะก็มีการไปแบบไปแคสอยู่ตลอดไหมไปแคสอยู่ตลอดไปแคสค่อนข้างบ่อยเลยครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นโอกาสที่ก็น้อยที่ได้ไปก็เลยแบบลองแคสเยอะแต่ก็รู้สึกว่าบางงานก็ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่บางงานเขาเอาแบบไทป์ฝรั่งเลยแล้วเอาเราไปก็แบบแปลกๆเลยแล้วงานแรกที่ได้คืองานอะไรเหมือนจะเป็น MV แต่จำไม่ได้ของใครแล้วครับนานแล้วครับแต่ก็คือได้ MV ก่อนใช่ครับหลังจากนั้นคือแบบก็ยาวมาตลอดใช่แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาร้องเพลงก็ไปเล่นซีรีส์อะไรมาบ้างแล้วมีผลงานบ้างแล้วรู้สึกว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำคือเรื่องการร้องเพลงนั่นแหละอยากลองแบบปล่อยซิงเกิลอยากลองปล่อยอัลบั้มดูว่าจะเป็นยังไงบ้างงั้นลองมาจริงจังเรื่องงานเพลงสักตั้งดูตอนนั้นก็ไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นมาประมาณ2 เดือนเต็มทั้ง2 เดือนเลยเดี๋ยวนะเรียน2 เดือนเองเหรอ2 เดือน2 เดือนแล้วลุยเลยเหรอเฮ้ยพองานแบบเป็นนักแสดงอะไรพวกนี้เวลาไปโชว์ตัวมันต้องมีอะไรพวกนี้บ้างอยู่แล้วก็เลยมีโอกาสได้เรียนผ่านๆมาบ้างโอเคพอหลังจากนั้นก็ไปพอ2 เดือนปุ๊บเราก็จับจุดถูกก็ไปเลยใช่ครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่แบบว่าสุดเหมือนกันเห็นบอกเพลงนี้ติดบิลบอร์ดด้วยนะใช่ครับตอนนั้นติดตอนอัลบั้ม365เป็นอัลบั้มแรกที่ปล่อยมาคือตอนแรกเพลงมันจะมี10 เพลงครับพี่หนุ่มคือ5 เพลงแรกเป็นซิงเกิลปล่อยไปแล้วพอปล่อย5เพลงหลังตามมาอีก5 เพลงหลังติดหมดเลยทุกเพลงคือติดทีเดียวเลย5 เพลงเลยแต่แฟนคลับของมิวนี่ก็แบบเยอะมากที่บอกทั่วโลกเหมือนกันนะใช่น่ารักมากๆเลยครับเห็นบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้มีเหมือนเขาเรียกเป็นเหมือนแบบวันเกิดแล้วเขามีคนให้ของขวัญเนี่ยเขาเป็น10 ล้านใช่ครับให้อะไรเป็น10 ล้านอยู่คือมีตอนนั้นมีทองแท่งครับทองแท่งนั้น40 บาทครับมีทองแท่งมีเพชรมีเป็นพวกช่อดอกไม้เงินมีแบบเอาเงินมาทำเป็นเค้กด้วยครับตอนนั้นเหมือนทำมา31 ชั้นนะครับพี่หนุ่มประมาณ800,000เป็นแบบเป็นเค้กอย่างเดียวอะไรแล้วคือเขามาไงคือเขาเอามาให้ที่บ้านหรือว่าไปที่อะไรตอนนั้นผมจัดคอนเสิร์ตครับผมแล้วก็มีสตูดิโอที่จัดไว้ให้แบบแฟนๆแบบเอาของมาฝากไว้ได้อะไรเงี้ยครับก็เต็มสตูดิโอเลยเห็นก็บอกว่าขนกันมานี่คือเยอะมากเวลาขนกลับนี่ต้องใช้รถถึง5 คันในการเอากลับใช้รถบรรทุก5 คันรถบรรทุก5 คันวันนั้นเหมือนโหดมากไปเก็บกันดึกเลยครับหม่าม้าก็แบบคอยดูให้เป็นคนจีนเหรอเรียกหม่าม้าใช่เป็นคนจีนคือทางฝั่งป๊าเนี่ยเป็นคนจีนของหม่าม้าเป็นฝั่งไทยแท้ผสมภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ได้ไม่ได้เลยพยายามเรียนอยู่ครับเพราะว่าเป็นแฟนจีนก็เหมือนแบบแม่จีนคือแม่จีนใช่อยากให้เราไปหาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าไปหาก็อยากพูดกับเขาได้แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเรียนเท่าไหร่รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยเราเองก็เป็นจะบอกว่าไงเป็นคลื่นลูกใหม่ในแบบไม่เกิน6 คน 7 คนที่แบบว่าเราแบบขึ้นมาแบบเหมือนเป็นแนวหน้าตอนนี้ก็ดีใจครับดีมันเกินความคาดหวังของเราไหมเกินมากๆครับพี่หนุ่มเพราะว่าเหมือนของผมอะกลุ่มแฟนคลับผมชื่อมิลเลียนที่แปลว่าถ้า
พองก็แปลว่า1 ล้านเนี่ยแหละ1 ล้านแล้วตอนนั้นที่ผมตั้งชื่อแฟนคลับว่ามิลเลียนเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคนที่ศิลปินดาราที่มีคนติดตามเป็นล้านคนมันเท่จังเลยวันหนึ่งเราอยากมีคนติดตามได้เป็นล้านคนบ้างก็ตั้งไว้ก่อนเลยชื่อมิลเลียนแล้วกันวันหนึ่งเราอยากมีคนติดตามแบบเกินล้านอะไรครับแล้วปรากฏว่าณวันนี้มันไปเกินกว่านั้นอีกใช่ก็ดีใจมากๆเพราะว่ามิวนี่เป็นคนหนึ่งซึ่งแบบติดเทรนด์ Twitter บ่อยมากๆเลยครับใช่ไหมใช่ครับทำไมอ่ะคือเวลาเรามีเพลงปุ๊บเดี๋ยวก็แฟนๆก็จะแบบเฮกันแบบรีทวิตกันถูกไหมใช่เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ตัว Twitter เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ต่างชาติหลายๆประเทศเขาใช้กันด้วยครับผมมันก็เลยทำให้พอเรามีแฟนหลายๆประเทศเราต้องมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกับเขาได้ง่ายๆก็เลยเลือกเป็น Twitter นี่นะครับผมทำให้แบบเวลามีเทรนอะไรปุ๊บว่าต่างชาติเขาก็จะช่วยมาเทรนกันด้วยอยู่นี่มีพี่น้องกี่คนมีน้องสาวแค่คนเดียวครับน้องสาวน่าจะตอนนี้29แล้วห่างกันแค่ปีนิดเดียวแล้วน้องสาวเข้ามาสู่วงการไหมไม่ของน้องคือเขาจะเป็นแอร์ครับผมเป็นแอร์แต่เขาก็เรียนนิเทศมานะแต่เหมือนเขาไม่ชอบสวยเนาะแล้วน้องสาวน่าจะสวยนะโอเคตีกันบ่อยไม่ค่อยกล้าชมพี่หน้าตาหล่อไงน้องก็น่าจะแบบโอเคน่าจะสวยเนาะแล้วคุณแม่เป็นไงบ้างคือคุณแม่แบบพอเห็นว่าเราวันนี้ประสบความสำเร็จต่างๆนานาคุณแม่แฮปปี้ไหมแฮปปี้ครับเขาก็เหมือนเขาเป็นคนที่อนุญาตให้ผมมาทำงานสายนี้ด้วยเพราะว่าทางฝั่งป้าและพวกนี้ไม่ให้เลยเขารู้สึกว่าอยากให้เรียนไม่รู้เหมือนกันคือคุณแม่เป็นคนผลักดันใช่ไหมใช่ตั้งแต่แรกใช่ตอนแรกป้าเขาก็จะไม่ให้เลยครับผมอาม่าก็ไม่ให้เหมือนหม่าม้าเขาเมื่อก่อนเขาเคยแคสพวกโฆษณาอะไรอย่างนี้เหมือนกันอ๋อเหรอแล้วพอเหมือนแต่งงานกับป้าก็เลิกทำมาเลี้ยงลูกอะไรครับก็คงรู้สึกว่าเหมือนอยากให้เราทำแทนเขาก็คือเหมือนกับเป็นโอกาสของลูกถ้าเกิดว่าลูกมีโอกาสคือเขาเองก็เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันครับถูกไหมฮะแต่เห็นบอกแม่นี่เป็นสายมูเหมือนกันนะมูมากเลยครับทำไมมูไงอ่ะแม่รู้จักแบบพระหรือชอบแบบมีไปไหว้พระอะไรอย่างนี้หรอคือถ้าจำได้ที่เขาเล่ามานะครับคือเหมือนเขาจะนับถือพวกเทพฮินดูแล้วก็ตอนนั้นเหมือนตอนผมแบบน่าจะขึ้นป.1 อนุบาลอะไรประมาณนี้เขาเคยไปห้างหนึ่งแถวนนทบุรีแล้วเหมือนประมาณว่าเขาก็ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ขึ้นรถไปแล้วปรากฏว่ามันมีโจรจะมาปล้นเขาอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาก็แบบแล้วจะบอกว่าแม่เสกมนต์แล้วเป่าคึบไม่ขนาดนั้นเหมือนให้เขาเล่ามาเขานึกในใจเฉยว่าแบบเหมือนถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือว่าอะไรประมาณนี้ทำไม่ได้ละแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนช่วยให้เหตุการณ์นี้มันดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยโจรไปเลยเหมือนโจรเขาไปโดนไอ้ตรงกระจกครับผมแล้วมันไหลลงมาแล้วมาก็เลยร้องแล้วคนแถวนั้นก็เลยมาช่วยเป็นคนให้เกียรติคนนะขนาดโจรบอกโจรเขาถ้าเป็นพี่โจรมันก็ไปโจรเขาก็ไม่รู้แล้วตัวมิวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันก็เชื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันครับเหมือนพอมีคนพูดแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจเรา10เนี่ยให้เท่าไหร่ที่เชื่อก็นิดนึงแล้วกันประมาณ10ไปเลย10ไปก็แสดงเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันเชื่ออยู่ครับพี่แล้วไงเรานับถืออะไรไปไหว้อะไรยังไงของผมอ่ะจะชอบไปไหว้ท่านแชกงมิวที่ฮ่องกงวัดกังหันครับวัดกังหันคือรู้สึกว่าเหมือนเราซิงกับทางเขาไงไม่รู้กันแต่ว่าทางที่บ้านก็จะเป็นเทพฮินดูพระพิฆเนศอะไรพวกนี้ครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะต้องไปหาอาจารย์สักเลขสักยันอะไรมีไหมก็เคยไปเหมือนกันเคยมีพี่แนะนำว่าให้ลองไปสักน้ำมันที่อยุธยาอะไรเงี้ยก็เคยไปสักมาเหมือนกันโอ้โหนี่ก็ถือว่ามันเกิน10แล้วนะเกิน10แล้วเหรอครับมันเกินนะการที่แบบไปส่งไปสักไปอะไรเงี้ยมันแบบโอ้โหแบบคือเป็นคนเชื่อเรื่องตรงนี้คือคุณแม่ก็เชื่อใช่ก็ทำแล้วสบายใจก็ทำมันเคยเห็นผลไหมไม่แน่ใจเลยครับพี่หนุ่มแต่ว่าที่รู้สึกว่าเห็นผลจริงๆอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตอนแรกผมไม่ได้ชื่อมิวผมชื่อนิวไปดูมาเขาบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสผมเกิดวันพฤหัสเลยห้ามมีนอนหนูอยู่ในชื่อกาลกินีก็เลยแบบเปลี่ยนชื่อไงให้มันดูแบบคนยังจำได้แล้วกันไม่เปลี่ยนนิดเดียวเป็นมอม้าเป็นมิวแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็มีมันก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นดีขึ้นเลยอ๋อเหรอแล้วเปลี่ยนที่ไหนเนี่ย
เป็นเองเลยผมดูเอง ไม่ละดูเอง ผมดูเว็บเองเลยพี่ นี่คือไม่ได้เขาขายเชื่อนะเขาขายเป็นอาจารย์เอง อาจารย์ ของพี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เมื่อก่อนพี่ชื่อกัญชัย ครับ แล้วพี่ก็เปลี่ยนมาเป็นวุฒิโรธเพราะว่าตอนที่เป็นกัญชัยเนี่ยคือไปหาเจ้า คือก็เลยเป็นเหมือนกับเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่ทับทิมท่านก็นั่งทางในก็สั่นอะไรอย่างเงี้ยป้าพาไปเขาก็บอกว่ากัญชัยเนี่ยมันไม่ดีนะไอ้กันเนี่ยมันกันทุกอย่างกัญชัยคือกันชัยชนะหมดเลยไม่เอาเปลี่ยนเป็นวุฒิโรธเพราะตอนนั้นพี่หนังสือไม่เก่งครับวุฒิคือการศึกษาโรธคือโชติช่วงชัชวาลวุฒิโรธการศึกษาโชติช่วงชัชวาลพี่เรียนเป็นไงบ้างครับพี่เปลี่ยนวันแรกเลยวันรุ่งขึ้นครูไม่ให้ออกเลย ไอ้นี่เรื่องจริงเลยแบบให้พี่ออกจากโรงเรียนเลย จริงๆพี่ต้องย้ายโรงเรียนเลยแล้วเปลี่ยนกลับก็ไม่ได้เปลี่ยนกลับก็เปลี่ยนไปแล้วป้าเขาบอกเปลี่ยนพี่ก็โอเคพี่ก็ไม่ได้สนใจพี่ก็ใช้วุฒิโรธมา แต่เพื่อนพี่ก็เรียกกัญชัยทุกคนก็เรียกกัญชัยอะไรเงี้ยจนกระทั่งเพิ่งมาประมาณสัก10 ปีก่อนไม่ถึง10 ปีอ่ะพี่ก็เปลี่ยนใหม่จากวุฒิโรธพี่ก็เปลี่ยนเป็นภูดิตเพราะเขาจะบอกอย่างนี้เหมือนกันวันเกิดวันศุกร์ไม่ควรจะมีตัวอะไรอย่างอัสระตัวนี้มันเป็นกาลากินีให้เปลี่ยนซะก็เลยเปลี่ยนเป็นภูดิตคราวนี้กาลากินียิ่งกว่าเดิมทำไมคุณเล่นเขาเปลี่ยนก็ดีคืออันนี้ไปเปลี่ยนเหมือนกับว่าให้เหมือนกับเป็นเลขให้เป็นตัวเลขให้คำนวณเลขใช่ไหมเป็นคำนวณเป็นตัวเลขแต่มันก็ดีนะพี่ว่ามันก็ดีมันก็เหมือนก็เปลี่ยนตัวเราเองเหมือนกันเลยงั้นต่อไปนี้ต้องเรียกพี่หนุ่มภูดิตใช่ไหมใช่จริงๆพี่ชื่อภูดิตนะตอนเนี้ยทุกคนเรียกพี่หนุ่มกัญชัยหมดเลยทุกคนเรียกกัญชัยดีแล้วเพราะพี่ก็ใช้ชื่อว่ากัญชัยเพียงแต่ว่าลายเซ็นพี่ก็จะเป็นภูดิตลายเซ็นเปลี่ยนไหมลายเซ็นได้มีคนคิดมาให้ผมก็เซ็นตามที่เขาคิดมาให้นี่มีคนเชื่อทุกเรื่องเหมือนกันไม่เชื่อนะไม่เชื่อทุกเรื่องนะให้เปลี่ยนให้เขาทำลายเซ็นมาให้เราก็เซ็นใช่บอกเนี่ยถ้าเซ็นแบบนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เซ็นแล้วมันก็จริงก็ดีนะครับมิวพี่อยากถามเรื่องนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากถามถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะเคยมีแฟนไหมเคยมีครับอันนี้ออกได้ไหมก็ออกได้นะออกได้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้ปิดบังชีวิตมนุษย์คนหนึ่งมันจะบอกไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ใช่พี่ผม31แล้วนะให้มีแฟนบ้างใช่ป่ะใช่เป็นคนชอบผู้หญิงแบบไหนชอบแบบโอ้ที่คบมาก็หลายแบบเลยนะจะมีน่ารักด้วยมีคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็มีคนที่แบบดูเด็กเลยก็มีอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนไปเพิ่มมันก็แล้วแต่ตัวเราด้วยแหละเวลาเราไปเจอใครที่รู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ยแต่ไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ใช่แล้วกลัวไหมว่าการที่แบบสมมติวันหนึ่งต่อไปคือแบบว่าแฟนคลับเรารู้สึกว่ายังไม่อยากให้พี่มิวแบบมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมมันน่ารักตอนนี้เชียร์ให้อยากมีแฟนมากเลยจริงป่ะจริงๆทุกคนแบบว่าเมื่อไหร่พี่มิวจะมีแฟนสักทีคะอยากเห็นพี่มิวแบบมีความสุขกับคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือตัวเราเองนี่แหละที่ผมรู้สึกว่ายังไม่มีเวลาให้แฟนอ่ะถ้าเราทำงานเยอะมากๆแล้วสงสารเขาอ่ะคนที่มาคุยกับเราด้วยไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขาเลยโอเคเดี๋ยวพักสักครู่นึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้ต่อพี่อยากรู้อยากให้พี่สอนนะครับผมได้เหรอพี่อยากรู้เรื่องไหนได้คุยกับมิวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะพักสักครู่แน่นอนนะครับพักคุยจากมิวมานะฮะก็อยากจะเอาสิ่งดีๆมาบอกด้วยนะครับในช่วงนี้นะฮะนั่นก็คือไลโอนี่นะเป็นผลิตภัณฑ์ผมเองนะครับถามว่าไลโอนี่มันคืออะไรตอบง่ายมากครับเป็นชุดผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะและเส้นผมนะครับคือคนเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีตัวช่วยที่เรียกว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆนะครับอย่างเช่นไลโอเนี่ยแหละฮะคือถามว่าไลโอมันดีตรงไหนคือในนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบสำคัญนะฮะซึ่งไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยนะฮะเป็นส่วนประกอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัญชันเป็นว่านหางจระเข้นะครับยังมีเป็นแบบเหมือนทีทรีคือต่างๆนานาอีกเยอะแยะมากมายอันนี้ผมบอกไปหมดจริงๆอยากให้คุณลองไปซื้อไปใช้แล้วลองไปดูเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่เป็นกรรมพันธุ์คือศีรษะล้านเลยเนี่ยไม่ต้องซื้อไปใช้นะเดี๋ยวคนคิดว่าโหศีรษะล้านแล้วใช้คงจะขึ้นผมไม่อยากโกหกคือซื้อไปก็ไม่ขึ้นหรอกแต่สำหรับคนที่ผมบางผมร่วงหรือผมเกิดปัญหาหนังศีรษะที่เป็นแบบเป็นขลุ่ยลอกแล้วทำให้หนังศีรษะมันเกิดปัญหาแล้วก็ผมร่วงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีขนาดแนะนำมาให้ลองทดลองใช้ดูก็คือนี่นะครับ
เป็นชุดมินิเซ็ตนะฮะของไลโอนะฮะมีประกอบด้วย3อย่างนะครับมีโทนิกมีแชมพูแล้วก็มีครีมนวดนะฮะโทนิกเนี่ยนะฮะ30มิลลิลิตรนะครับมีแชมพูกับคอนดิชเนอร์นะฮะอย่างละ50มิลลิลิตรนะครับจากปกติแล้ว 1,670 บาทตัวนี้จ่ายแค่990 บาทนะครับผมลืมบอกไปจริงๆแล้วไลโอเนี่ยนะฮะผมได้มีการส่งไปตรวจที่สถาบันสปินคอนโทรลแล้วนะครับคือเป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องของผิวหนังแล้วที่สำคัญเขามีการนำเอาอาสาสมัครเนี่ยนะฮะลองทดลองใช้ไลโอปรากฏว่าผมขึ้นเร็วแล้วก็ลดการดูดร่วนได้จริงถึง 99.99% เลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมใช้แล้วผมชื่นชอบเพราะว่าแต่มันจะรำคาญหน่อยนะเวลาใช้ไปหรือพ่นไปบางทีมันขึ้นหนังขึ้นตรงเนี้ยผมมันขึ้นตรงเนี้ยก็ต้องคอยกลออกอีกอันนึงที่ต้องบอกเลยต้องลั่นเลยนะคือพอผมมันยาวเร็วคนที่ทำสีผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะงอกมันจะผุดเร็วหน่อยเพราะว่าผมมันจะยาวเร็วมันเลยทำให้รากผมที่เป็นงอกอยู่แล้วโผล่ขึ้นมาด้วยอาจจะต้องทำสีผมเร็วหน่อยก็ต้องเลือกเอาแล้วกันคุณอยากจะให้ผมยาวเร็วนะฮะหรือว่าลดการหลุดร่วงเส้นผมแล้วก็ค่อยไปทำสีผมอันนี้ก็คือในมุมของคุณนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีมาให้2ชุดนะครับเป็นชุดเล็กคือนี่นะฮะเป็นชุดมินิแบบนี้นะครับประกอบไปด้วยนะฮะแชมพูครีมนวดแล้วก็โทนิกนะฮะเป็นขนาดเล็กครับจากปกติแล้ว 1,670 บาทนะครับวันนี้คุณจ่ายแค่990 บาทหรือถ้าคุณคิดว่ามั่นใจแล้วคือไม่อยากซื้อชุดเล็กคุณก็ซื้อชุดใหญ่แบบนี้นะครับซื้อ1แถม2นะฮะซื้อ1แถม2คืออะไรคุณซื้อนี่ฮะเป็นโทนิกนะฮะขนาด100มิลลิลิตรนะครับแถมให้อีก2แบบนี้ครับก็คือจะเป็นแชมพูนะครับแล้วก็ครีมนวดนะฮะขนาด200มิลลิลิตรครับปกติแล้วนะฮะ1ชุดแบบนี้เนี่ยนะครับคือในราคาปกติเนี่ย 3,370 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับคุณจ่ายแค่ 1,980 บาทเท่านั้นนะฮะตัวด่วนตอนนี้นะครับ02-326-8888ย้ำนะฮะ02-326-8888หรือเป็น Line แอดนะฮะมีแอดนำหน้านะครับ@LIO_Thailand นะฮะหรือคุณจะสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอนี้เลยก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับอยากให้คุณมั่นใจพอๆกับผมนะครับเมื่อกี้ก่อนพักเบรกไปคุยถึงแฟนตั้งแต่ตอนนั้นคุณเราไม่มีแล้วหรอแฟนก็ไม่มีครับผมแต่ว่าคือทางแฟนคลับอยากให้เรามีแฟนใช่แฟนคลับก็แบบเนี่ยอยากเห็นพี่มิวอยากเห็นโมเมนต์กับแฟนเขาว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคิดว่าจะมีไหมตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยพี่หนุ่มตอนนี้แบบเหมือนงานมันแน่นแล้วก็มีหลายอย่างที่มันต้องคิดเยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่แฟร์กับคนที่จะมาเป็นแฟนเราไงไม่มีเวลาไปดูแลเขาถ้ามีแฟนเราก็อยากให้ priority อันดับหนึ่งเป็นของเขาโอเคเข้าใจมีเลี้ยงส่งเลี้ยงสัตว์อะไรไหมมีเลี้ยงปอมครับปอมหมาปอมชื่อช็อปเปอร์ครับทำไมน่ารักทำไมถึงชื่อช็อปเปอร์เพราะอะไรเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์หรือไม่มันเป็นตัวละครใน Star Wars ตัวหนึ่งครับพี่คิดว่าเป็นช็อปเปอร์ที่ขี่ไม่ใช่ขอครับหน่อยนะครับขอแก้เสียงไวเลสเดี๋ยวเข้าอีกทีตอนแรกครับเริ่มถึงโซนนะครับคือจะบอกอย่างนี้เมื่อกี้ระหว่างถ่ายอยู่เนี่ยไมค์พังคือไมค์แบบช่วงนี้มิวเลยบอกว่าเขาไม่รู้เป็นอะไรคือเวลาไปทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงต้นปีถึงวันนี้ไมค์พังตลอดใช่ครับพี่หนุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพังอย่างล่าสุดไปอัดต้องเปลี่ยนสตูดิโออัดเพราะว่าก่อนจะไปถึงไมค์พังเลยต้องย้ายสตูดิโอไปที่อื่นคือกลัวฉายาไม่มิวไมค์พังไปถ่ายรายการคนอื่นมาก็ไมค์พังผมไปเล่นอีเวนท์ที่พารากอนมาก็ไมค์พังก็คือจะมีปัญหาเมื่อกี้ก็มีไม่กี้ต้องแบบต้องเปลี่ยนไมค์โอเคเมื่อกี้เดี๋ยวคุยกันต่อถึงต้องไหว้เหรอถึงขอให้รายการถ่ายราบรื่นครับผมเป็นคนเจ้าพ่อมูรู้จักมดดำไม่เคยเจอกันไหมพี่มดดำมาถ่ายที่บ้านนะครับที่ท้ายครัวที่ไม่ได้ไปเป็นไงเจอมดดำเป็นไงก็สนุกดีครับเขามาหอมไหมมาหอมเขาหอมใช่ไหมใช่ครับสารแหน่เลยจริงมดดำนี่สารแหน่มากแล้วก็มีหลังจากนั้นเป็นคชาพาใช่ไหมครับคชาพาไปมูใช่ไหมชื่ออะไรนะครับแล้วเขาพาไปมูที่ไหนที่บ้านผมเองนี่แหละครับเขาฟังวิวเรื่องของมูถ้าละไมเขาคือต้องไปบ้านอยู่เป็นมูเพราะอะไรที่บ้านผมมีเทวาลัยเลยครับเหรอมีเทวาลัยแล้วก็มีห้องพระใหญ่มากๆก็มาคุยเรื่องมูอย่างเดียวเลยโอเคพี่ถามนี่เมื่อกี้เรื่องแฟนไปแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ไมค์พังไมค์ก็จะถามเรื่องของเบื้องหลังครับเบื้องหลังก็คือทำอะไรบ้างเบื้องหลังก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับผมแล้วก็ทำเรื่องบทด้วยครับก็คือเขียนบทเองใช่ก็ไม่ได้เชิงเขียนเองขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเหมือนเราเป็นคนออกไอเดียทั้งหมดครับแล้วก็ไปติดต่อกับเป็น
writer ของ Star Wars Rebel ครับชื่อเฮนรี่กิลลอยคือเขาทำแอนิเมชันมาหลายเรื่องมากแล้วเรารู้สึกว่าไอตัวซีรีส์ The Ocean Eyes เนี่ยเราอยากให้มีความครอบคลุมแบบความ Family แล้วเขาเขียนแอนิเมชันมาแสดงว่าเขาคงซิงกับความ Family อยู่แล้วรู้สึกว่าคงจะเหมาะมากๆแล้วเขาก็เลยมาเป็นคนแบบทำโครงเรื่องให้แล้วเราก็คอยคุยกับเขาแหละว่าเนื้อเรื่องแบบ1 2 3ไปเรื่อยๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็ได้นักเขียนบทไทยชื่อน้องยุ้ยกับน้องบูมมาคอยแปลทำเป็นสคริปต์ไทยให้ก็คือเรื่องเมื่อกี้นี้ที่เป็นสัตวแพทย์ใช่ครับที่ลงไปรักษาสัตว์ใต้ทะเลเราต้องเรียนดำน้ำต้องอะไรไหมใช่มีไปเวิร์กช็อปแบบสกูบ้ามาด้วยครับแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกับสัตวแพทย์แบบพวกเย็บปลาอะไรพวกนี้นี่คืออยากดูเลยเนี่ยไม่จริงๆมันเป็นเรื่องแปลกยังไงมาบอกนะเดี๋ยวให้ขอไปออกผลกระแสได้เลยครับผมยินดีเดี๋ยวผมช่วยโปรดิวเซอร์ไปออกด้วยแต่กล้าไปออกใช่ไหมผลกระแสพี่หนุ่มก็อย่าถามโหดสิแต่ว่ามันมีอันนึงอ่ะที่คนเขาชอบพูดกันนะอันนี้พี่ไม่ได้พูดนะคนนู้นคนนี้ก็จะพูดกันคือจะมีคนที่แบบเมาส์ว่ามิวเป็นคนโชคดีคือโชคดีที่มีแฟนคลับแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบผลงานอะไรออกมาปั้งคือเขามักจะมองว่าอ๋อมันดังอยู่แล้วเพราะแฟนคลับหนุนเขาจะมองกันแบบนี้ใช่ครับใช่ป่ะมีคนพูดใช่ไหมใช่เขาจะตรงนี้มิวรู้สึกยังไงเสียใจนะมันยังไงอ่ะเหมือนประมาณว่าแบบเขาบอกว่าเนี่ยดังอยู่แล้วมีแฟนคลับเยอะเดี๋ยวปล่อยอะไรมาแฟนคลับก็ช่วยดันอยู่แล้วแหละเขาไม่เคยมองเลยนะว่าการที่อยู่ๆเราแฟนคลับเยอะมันง่ายหรือเปล่ากว่าที่ผมจะมาถึงจุดนี้ได้ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เริ่มแคสงานมาเป็น10 ปีแล้วครับ10 ปีแล้วเหรอเป็น10 ปีตั้งแต่18ตอนนี้13 ปีแล้ว13 ปีเหรอใช่ครับตั้งแต่ผมเริ่มแคสงานมา13 ปีแล้วเพิ่งมาเริ่มมีแฟนคลับเยอะๆเนี่ยอาจจะช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเองซึ่งเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆตั้งแต่เริ่มจากมีแฟนคลับที่ชอบเราแค่คนเดียว2 คน 3 คนจนมาเป็น10 คน100 คนเป็นล้านคนจริงเหรอแฟนคลับคนเดียวก็มีมาแล้วใช่เริ่มจากแฟนคลับคนเดียวเป็นยังไงแฟนคลับคนเดียวไหนเล่าสิก็คือเราตอนนั้นเราเป็นแค่เด็กแคสงานคนหนึ่งที่เริ่มไปแคสงานโฆษณาเริ่มมีมิวสิกวิดีโอแล้วก็เริ่มมีคนที่ชอบจากผลงานที่เราเล่นมิวสิกวิดีโอพอเรามีไปงานเดินแบบอะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนมาตามแต่มันแบบตามคน2 คนเองพี่หนุ่มตอนนั้นแล้วยังจำเขาได้อยู่ไหมคนนั้นยังจำได้อยู่ทุกวันนี้เขายังอยู่ไหมตอนนี้คือไม่ได้หมายเขาก็ตายไปแล้วนะหมายความว่ายังอยู่กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่ใช่เขาไปแล้วไม่ใช่นะยังคือเขายังเป็นแฟนกับเราอยู่ใช่ไหมยังอยู่แต่เป็นคือความสัมพันธ์มันแบบด้วยความที่นานมากเริ่มเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแล้วแต่ว่าตอนแรกที่เขามาคือตามเหมือนแบบเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยรุ่นแรกก็คือคนแรกรุ่นแรก2 คนแรกอย่างนี้เลยใช่ครับเขาก็ยังรักเขาก็ยังอยู่กับเราน่ารักมากๆโอเคงั้นย้อนกลับมาถึงเรื่องของความโชคดีเมื่อกี้ที่บอกว่ารู้สึกก็น้อยใจเหมือนกันเวลาที่มีคนมาพูดแบบนี้ใช่ครับคือด้วยเบื้องหน้าเราอ่ะเขาอาจจะเห็นว่าความประสบความสำเร็จต่างๆความได้นู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันคือมันเยอะมากเลยการที่เราจะปล่อยซิงเกิลหนึ่งมาเราเริ่มจากคิดเลยว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์เนี้ยเราควรจะปล่อยซิงเกิลแบบไหนออกมาดีเนื้อเพลงควรจะเป็นยังไงเราต้องไปติดต่อโปรดิวเซอร์คนไหนบางเพลงผมก็แต่งเพลงเองทั้งเนื้อทั้งทำนองเลยเสร็จปุ๊บต้องไปอัดยังไงเรามีงานเยอะมากๆเลยเราหาเวลาอัดไปอัดยังไงบ้างต้องซ้อมไปเรียนกับครูคนไหนดีสำหรับเพลงแนวนี้แล้วหลังจากนั้นปุ๊บขั้นตอนการมิกซ์ต่างๆการเลือกเครื่องดนตรีว่าเราควรจะใช้เครื่องดนตรีไหนเครื่องดนตรีแต่ละอันเนี่ยมีเป็น10 ชิ้นอันไหนดังเบายังไงบ้างการคิดเข้ามาในหูเนี่ยฟังระบบเป็นยังไงบ้างถึงจะดีกับเพลงนี้ทุกอย่างมันต้องผ่านการคิดขั้นตอนต่างๆพอได้เพลงเสร็จปุ๊บการปล่อย PR ต้องปล่อยยังไงเริ่มปล่อยจากรูปดีไหมหรือว่าปล่อยมาเป็นคลิปดีคลิปควรจะเขียนอะไรบ้างตัวคำในคลิปต่างๆแล้วก็ตรวจเองหมดเลยตัว MV แล้วก็วางเนื้อเรื่องเองไปคุยกับผู้กำกับว่าเนี่ยควรจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรยังไงดีซีนแต่ละซีนเป็นยังไงดับเบิลเทคกับผู้กำกับด้วยไปตัดต่อเขาเองว่าควรจะตัดต่ออะไรยังไงบ้างทุกขั้นตอนเนี่ยเราทำเองหมดเลยคือนี่ทำทุกอย่างทุกส่วนเลยนะใช่คือจะเข้าไปมีส่วนหมดเลยนะใช่ครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราได้ทำค่ายตัวเองมันได้แสดงผลงานของเราออกมาแล้วอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดเลยครับแต่พอส่วนหนึ่งคือแบบมีคนออกมาพูดแบบนี้มันก็ทำรู้สึกมันท้อไหมก็ท้อนิดนึงแล้วครับแต่ก็เข้าใจเพราะว่าแฟนคลับของมิวก็คือเอาจริงนะพี่ว่าแฟนคลับของมิวน่ารักพี่เข้าไปดูตลอดนะพี่เข้าไปดูตลอดแล้วเขาเป็นคนที่แบบพยายามโปรเทคเหมือนก็เป็นเกราะเป็นเกราะที่คอยโปรเทคมิวตลอดไม่ว่าใครจะมามุมไหนแบบไหนใครคิดยังไงใครพูดแบบไหนเขาจะเป็นเหมือนกับเกราะที่คอยออกมาแบบช่วยมิวตลอดครับโหเห็นตลอดแล้วก็เลยแบบรักทุกคนมากๆเพราะแบบนี้แหละคือมันจะมีบางมุมแหละที่เราเข้าใจกัน
บางมุมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าพอไม่เข้าใจปุ๊บอะต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมรู้สึกว่าในทุกๆก้าวของแต่ละวันเนี่ยเหมือนผมกับแฟนคลับได้โตไปพร้อมกันเคยถูกแฟนคลับต่อว่าไหมว่าไม่อยากพี่มิวทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้หรือแบบงอนหรืออะไรเงี้ยมีไหมแฟนคลับงอนอะไรเงี้ยก็มีครับคือด้วยความที่เหมือนงานเราหลากหลายมากจะมีเสียงแตกอยู่แล้วว่างานนี้ชอบงานนี้ไม่ชอบแต่ก็จะมีคนที่มุมชอบด้วยคนที่มุมไม่ชอบก็มีแล้วเราแก้ไขสถานการณ์ไงเวลาเจอแฟนคลับที่รู้สึกว่าพี่มิวทำไมทำแบบนี้ไม่อยากพี่มิวทำแบบนี้อยากให้พี่มิวมีอ่ะพี่ว่าต้องมีอ่ะเราจะรับมือยังไงเราจะทำยังไงครับส่วนใหญ่อธิบายให้เขาฟังไหมส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้ครับผมจะใช้การอธิบายผ่านทางตัวสตูดิโอหรือว่าตัวทีมของผมนั่นแหละจะมีวิธีการบางอย่างที่คอยติดต่อกับแฟนคลับคอยเขาเรียกว่าพัฒนาไปด้วยกันว่างานนี้ควรจะไปทางนี้นะงานนี้ควรจะไปทางนี้นะอะไรเงี้ยครับคือมันจะมี2อย่างนะใน Twitter คือ1เนี่ยขึ้นเทรนด์ Twitter ในมุมที่คนรักครับกับอีกมุมที่ขึ้น Twitter ที่แบบทัวร์ลงแต่ส่วนใหญ่มิวจะเป็นแบบคนรักคนที่แบบว่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการที่จะคุยกับแฟนคลับหรือสื่อไปถึงเขาในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำยังไงที่ให้ทุกคนต้องเข้าใจเราเป็นแสนเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลายวิธีเลยครับผมมันก็จะมีแบบบางทีแล้วก็ออกมาไลฟ์บ้างคุยกับแฟนคลับส่วนใหญ่อะผมจะคุยกับเขาผ่านผลงานมากกว่าบางทีเราความในใจเราก็ใส่ไปตามเพลงนั่นแหละตามงานต่างๆตาม MV หรือว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์ต่างๆก็อาจจะสอดแทรกเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างที่ฝากไปถึงเขาบ้างได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเหมือนพอคนจำนวนมากๆการอธิบายไปบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำให้หลายคนเขาคือเข้าใจกันทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องค่อยๆใช้เวลาอีกอันหนึ่งคือที่เรามาถ่ายอยู่เนี่ยที่นี่เขาเรียกว่าร้านเมซองดูแวงมหานครคือเป็นร้านไวน์ชอบดื่มใช่ไหมก็ได้ครับผมได้อยู่พี่ไม่ค่อยอันนี้ดีเพราะว่าอะไรเพราะธรรมดาถามคนอื่นอ๋อผมไม่ดื่มครับของมิวนี่คือเป็นคนชอบดื่มก็ดื่มตอนเรียนกินทุกวันเลยจริงอ่ะจริงคือเป็นเด็กที่แบบดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วใช่ครับหนักขั้นไหนก็ไม่หลีกไม่หลีกไหมหลีกคืออะไรครับคือแอลกอฮอล์แบบเข้าเส้นเลือดอะไรไหมลงแดงเนี่ยหรอไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็ทานบ่อยทุกวันนี้ยังมีดื่มแต่ช่วงนี้ทานน้อยลงครับพี่ทานน้อยลงเพราะว่าแบบพอบางทีดื่มเยอะเกินแล้วแบบทำงานไม่ค่อยไหวก็เลยแบบพักก่อนดื่มอะไรส่วนใหญ่เป็นผมชอบกินเบียร์แต่ก็จะเป็นบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์คืออย่างพวกเหล้าพวกอะไรก็เบียร์อย่างเงี้ยดื่มแต่ชอบดื่มเบียร์เป็นพิเศษใช่ครับแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยดื่มละก็น้อยหรือก็มีบ้างคืนนึงกระป๋องนึงก็มีบ้างก็บางทีแบบเวลาเราไปอัดเพลงอะฟิลก็จิบนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเมาอะไรไม่มีนะไม่เมาเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้แต่ก็จะมีบ้างเข้าใจศิลปินก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยนิดนึงนิดนึงเนาะเข้าใจอันนี้เข้าใจนะมิววางอนาคตตัวเองยังไงมองอนาคตเหรอครับก็ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยครับผมก็อยากปล่อย The Ocean Eye เนี่ยให้มันแบบงานคุณภาพอะเพราะว่าทุกคนที่เราเหมือนให้มาร่วมงานด้วยกันนะผมการทำงานผมรู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นถ้ามีโอกาสเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็คงแบบอยากไปแบบฮอลลีวูดอะไรครับมีโอกาสจะเซ็นสัญญาอะไรกับใครที่เมืองไทยไหมยังไม่มีเป็นอิสระครับดีกว่าเหรอก็สบายกว่าไปไหนก็ได้มีคนติดต่อให้ไปเซ็นสัญญาเลยไหมก็มีครับแล้วแต่ก็ยังไม่อยากผมรู้สึกว่าแบบเหมือนก็ยังแบบอยากมีโอกาสแวะไปต่างประเทศหรือดูข้อเสนอก็ไม่รู้สึกว่าสนใจต่างประเทศด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเซ็นปุ๊บเราก็อยากทำเต็มที่ไงคือเข้าใจแล้วคือกลัวว่าถ้าเกิดเราเซ็นของใครคนใดคนหนึ่งในเมืองไทยไปเนี่ยจะไปถูกจำกัดสิทธิ์ในการที่ไปปิดกั้นความฝันของเราที่จะไปต่างประเทศถูกไหมใช่ครับแล้วไปนู่นก็น่าจะไปหลายเดือนอยู่บางทีอาจจะเป็นปีก็ได้ครับไม่จะเสียเวลาเขาใช่แล้วเสียเวลาคนที่เซ็นเราไปมิวมีอะไรอยากจะพูดไหมที่มิวไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนอยากจะพูดเลยครับพี่หนุ่มน่ารักมากเลยครับนั่นไงเอาอีกแล้วตอนแรกคิดว่ามาแล้วจะแบบเหมือนโหนกระแสจริงมากถ้าอยากเป็นฟิลนั้นก็ได้นะไม่เป็นไรชิวๆนั่นแหละผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่หนุ่มคือเหมือนแบบหลายๆคนทำไมเขาถึงยอมไปโหนกระแสคือพี่มองอย่างนี้พี่มองว่าโหนกระแสมันเป็นเวทีกลางคือให้หลายๆคนเนี่ยได้สามารถแบบมาชี้แจงข้อเท็จจริงของตัวเองได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณมาแล้วคุณพูดไม่เคลียร์คุณก็ถูกเชื่อในที่พี่ไม่ได้เชื่อนะมันเป็นคำถามจากชาวบ้านที่แบบพี่สามารถแบบ
เขาบอกเนี้ยพี่ก็เอามาถามถ้าเกิดเขาถามพี่ถามไปแล้วเขาตอบดีถ้าเขาตอบดีนะคำถามพี่จะเล็กมากเลยไม่มีอะไรเลยถามว่าพี่อำมหิตไหมก็อาจจะต้องมีบ้างในการแบบควบคุมรายการมันก็อาจจะต้องมีแบบมีฟีลแบบนั้นบ้าง คาแรคเตอร์ใช่ใช่เอาโอเควันนี้พูดถึงผลกระแสพี่เอาเสื้อให้หน่อยแล้วกันโอ้มิวไว้ว่างๆก็ใส่เล่นๆนะแต่อย่าไปเช็ดรถนะครับนี่เสื้ออุ้ยน่ารักมากเลยข้างหลังเป็นผลกระแสแบบนี้ว่างๆเชิญที่รายการผลกระแสนะครับครับผมโอเคครับให้มิวครับยินดีครับขอบคุณครับคือมิวไว้ใส่เล่นแต่อย่าไปเช็ดรถอะไรไม่เอานะเพราะพี่เคยได้เสื้อของอีเจี๊ยบเรียบด่วนมาเอาไปเช็ดรถไม่พี่ไม่ได้เช็ดรถพี่เอาไปขึงกรงหมาน่ารักมากครับให้เผื่อไว้เอาไว้ใส่นะครับมิวอยากจะฝากอะไรไว้ไหมฝากบอกทางแฟนคลับหน่อยอะไรเงี้ยก็ถึงแฟนๆนะครับผมก็คิดถึงทุกคนมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับอยากเจอทุกคนไวๆด้วยครับผมแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวช่วง 2-3 เดือนต่อจากนี้อาจจะต้องห่างหายไปนิดนึงนะครับต้องไปทำซีรีส์ไปถ่ายซีรีส์ด้วยก็คิดถึงทุกคนครับผมฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับนี่ไงนะฮะโอเคสำหรับพี่นะครับก็ฝากบอกแฟนๆของวันกันชัยนะครับวันนี้พี่ก็เชิญมิวมาแล้วนะครับแล้วก็แฟนคลับของมิวนะฮะคือพี่บอกเลยว่าพี่เคยไปเห็นข้อความบางข้อความของแฟนคลับมิวแล้วพี่รู้สึกพี่ไม่สบายใจเพราะแฟนคลับมิวเขาคิดว่าพี่ไม่รักมิวหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่คือพี่พูดต่อหน้าเลยไม่ใช่คือพี่เองรักน้องทุกๆคนนั่นแหละพี่ก็นึกถึงในสมัยก่อนที่พี่เข้ามาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกพี่แฮปปี้ที่เห็นคนใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ยบางแฟนคลับบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมพี่ไม่ได้คุยกับมิวเลยทำไมบางทีพี่อ่านข่าวแล้วพี่ไปอ่านข่าวถึงมิวแบบนี้ทำไมแต่บางทีพี่บอกเลยพี่ไม่ได้ตั้งใจนะมิวคืออันนี้พูดต่อหน้าให้ฟังพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แบบมิวแบบเสียความรู้สึกหรือรู้สึกว่าพี่ไม่รักหรือแฟนคลับรู้สึกว่าพี่ไม่ปลื้มมิวหรือเปล่าไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยนะพี่แค่อ่านไปตามหน้ากระดาษที่เขาส่งมาให้แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่ปรับคำพูดหรืออะไรได้พี่ก็พยายามจะแบบให้มันซอฟต์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่บอกเลยมิวชีวิตของศิลปินคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้แล้วโตมาได้จนถึงวันนี้นะนี่คือบทพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเจอต่อให้แบบโอ้โหขึ้นไปสุดยิ่งติดเพดานเท่าไหร่ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหนาวมากเท่านั้นไม่มีทางที่คนจะรักเรา100%ไม่มีใครที่แบบว่าจะชื่นชมเราทั้ง1,000 คนไม่มีทางมันต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคำถามที่พี่ถามหรือไม่ได้เป็นคำถามที่พี่พูดคุยกับมิวนะแต่พี่รู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจมิวแต่พี่เชื่อว่าปล่อยมันไปผ่านเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเราทำไม่ได้เดือดร้อนใครพี่ว่าดีที่สุดนะโอเคครับขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆและพี่เชื่อว่าวันหนึ่งเราต้องได้ร่วมงานกันโอเคไหมโอเคครับผมจับมือนะโอเคนะครับโอเควันนี้นะฮะก็ถือว่าจบ EP นี้นะครับแล้วก็ยังไงซะ EP หน้าติดตามว่าเป็นใครนะครับอยากให้เป็นใครบอกเข้ามาพยายามแต่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะแต่ที่ผ่านมาเชื่อมาว่าน้องๆทุกคนน่ารักกับพี่มากเลยครับทุกคนน่ารักกับพี่มากแต่ไม่อยากให้คิดเหมือนโบเมลดานะทำไมครับพี่ถามบอกโบขอบคุณมากเลยโบบอกว่าใครจะกล้าปฏิเสธน่ะใครจะกล้าปฏิเสธเขาปฏิเสธกันเยอะแยะโอ้ปฏิเสธก็เดินโหนกระแสเราไม่มีทำไมคุณถึงปฏิเสธผมครับไม่มีดูดิน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่โบพูดนะน้องเขามันด้วยใจเขาไม่ได้กลัวเอางี้ดีกว่าวันหลังเราไปนั่งดื่มด้วยกันเดี๋ยวว่าได้ครับพี่คนละเสียงแล้วแนะนำถ้าจะดื่มต้องมาดื่มที่นี่นะฮะเมซองดูแวงมหานครที่มหานครคิวแห่งนี้นะครับคือมาเลยเนี่ยเดินขึ้นมาชั้น2ดีมากบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ไวน์ก็คือมีหลากหลายจริงๆสำหรับคนที่ชอบไวน์ชอบแชมเปญต่างๆนานาแวะมาที่นี่ได้นะครับไว้เดี๋ยวเจอที่นี่นะครับโอเคนะวันนี้ขอบคุณมิวครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะฮะอีพีหน้าครับ